สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาสวดพระคาถาบูชาพระแม่คงคาเทพีแห่งสายน้ำที่เราเลี้ยงสรรพชีวิตนะครับพระพระแม่คงคานั้นมีบุญคุณใหญ่หลวงมากเลยนะครับกับสรรพชีวิตเร็วเหลือเกินนะครับถ้าขาดน้ำเราก็คงจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะระลึกถึงพระคุณของท่านสวดเพื่อเสริมดวงชะตาความคล่องตัวในทุกๆด้านนะครับเป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะครับเมื่อเราพร้อมแล้วเราควรตั้งนโม3จบแล้วก็สวดดังต่อไปนี้นะครับโอมอัคคีคงคานังวาโยอาโปธรณีนามปะทะทุติยัมปิอัคคีคงคานังวาโยอาโปธรณีนามปะทะตติยัมปิอัคคีคงคานังวาโยอาโปธรณีนามปะทะนะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกพระแม่คงคาไปนะครับว่าขอให้ทำมาค้าขึ้นคล่องตัวในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่องการเงินการงานก็ดีนะครับแล้วขอให้มีผิวพรรณที่ผ่องใสอยู่เย็นเป็นสุขพบแต่คนจิตใจงดงามนะครับโอเคนะครับแล้วเราก็มาพบกันใหม่กับห้ามังกรทองมหาโชคราบสวดวันนี้นะครับท่านใดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมก็ขอให้ท่านนั้นรวยยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้มีเงินทองไหลมาดุดดังสายน้ำไม่ขาดสายเลยนะครับแล้วเราก็มาพบกันใหม่กับห้ามังกรทองมหาโชคราบสวัสดีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ